ปันเป็นเด็กน่ารักตั้งแต่เกิดมาก็อ้วนตุ๊กขาวจั๊วเลยปันเขาก็มีการ์ตูนพิเศษเรื่องหนึ่งชื่อแฟนตาเซียก็จะมีฮิปโปตัวหนึ่งที่ออกมาเต้นบัลเล่ต์ใส่กระโปรงสั้นๆเสร็จแล้วเขาก็ไปรบเร้าให้แม่เขาเนี่ยตัดกระโปรงอย่างนี้แล้วเขาก็ใส่กระโปรงอย่างนี้แล้วเขาก็มาเดินเป็นวันเขาจะเดินทางไปเรียนที่อเมริกาแล้วแม่เขาเนี่ยก็บอกฉันมีเรื่องจะเล่าอะไรให้ฟังลูกเราเนี่ยนะจริงๆแล้วชอบผู้ชายก็รู้สึกกูคิดแล้วอย่าบอกเลยแบบไฮสคูลปันก็จะโดนบูลลี่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถามว่ากลัวอะไรกลัวเพื่อนแกล้งเพราะว่าไม่รู้ว่าตีนจะมาจากทางไหนแล้วก็กลัวการที่จะเป็นตัวเองเพราะเรายอมรับตัวเองไม่ได้เพราะเราทั้งอ้วนทั้งเป็นตุ๊ดเราก็แบบทุกอย่างมันยากก็เลยรู้สึกว่าแบบเราไม่ได้มีความสุขกับการที่เป็นตัวเองเพราะฉะนั้นเรากลัวตัวเองปะกลัวการที่จะมีความสุขด้วยซ้ำก็รับมือยากนะคะถ้าเกิดจะบอกว่าเรื่องรับมือเพราะว่าเวลาเป็นเด็กเราไม่รู้จะทำไงแล้วรู้สึกว่าพอสังคมเป็นแบบนี้เรารู้สึกว่าเราผิดเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเบลมคนอื่นได้เพราะฉะนั้นคนที่เราจะเบลมก็คือเราเองคนคิดว่ามันเป็น environmental factor แต่จริงๆสำหรับปันมันคือ biological factor เราเกิดมาเป็นอย่างนี้พ่อเนี่ยเคยทำผิดอยู่อย่างหนึ่งคือเคยพูดกับลูก2 คนเนี่ยนะว่าตราบที่ลูกเนี่ยไม่เบี่ยงเบนทางเพศ2ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วก็ข้อที่3เนี่ยไม่ติดยาเสพติดแต่พอวันที่พ่อรู้เรื่องนี้เนี่ยพ่อก็เดินเข้าไปแล้วก็กอดเขาปันเขาก็ดีใจที่พ่อให้ความเข้าใจเขาปันโชคดีที่ปันได้ไปเรียนที่สหรัฐอเมริกาแล้วเพื่อนปันคือแบบมันไม่ใช่ตุ๊ดธรรมดามันคือซุปเปอร์ตุ๊ดมันคือตุ๊ดที่แบบแบบไม่เคยเห็นอะไรที่ตุ๊ดขนาดนี้มาก่อนแล้วเราชอบมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเลิศฉันชอบคนที่แบบใช้ชีวิตแบบที่ไม่ต้องขอโทษใคร unapologetically living as who they are เราก็เลยกลับมาก็เลยแบบโอ้เดินแบบแต่งแดรกไม่แคร์เลยค่ะคนก็แบบอีนี่มันคืออะไรแต่เราไม่ได้แคร์เรารู้สึกเรามีความสุขกับมันเราอยากแต่งแต่ตอนนั้นก็แบบไม่แต่งหญิงได้ไหมแล้วก็แบบมีสิทธิ์อะไรมาบอกฉันว่าฉันจะทำอะไรได้ไม่ได้ก็เลยแบบ I choose drag over dick ค่ะเราเป็นพ่อคนเนี่ยอย่างเดียวที่เราทำได้ก็คือรักลูกโดยที่ไม่มีเงื่อนไขถึงแม้ว่าเขาจะชอบอะไรที่ไม่เหมือนเราเนี่ยนะก็เป็นเรื่องชีวิตของเขาเราให้เขาเกิดแล้วเราก็ให้การศึกษาเขาให้เขามีปีกที่เขาจะบินแต่เขาจะบินไปทางไหนเราจะไปคอยคุมและสั่งบอกว่าเอาบินซ้ายเอาบินขวาเนี่ยไม่ได้ต้องการจะเป็นอะไรขอให้เป็นเลยแต่ขออย่าให้คนอื่นเดือดร้อนก่อนที่จะคัมเอาท์เรากลัวอะไรบ้างหรอเรากลัวพ่อแม่รับไม่ได้หรือเรากลัวสังคมรับไม่ได้แต่จริงๆแล้วว่าปันรู้สึกว่าเรายอมรับตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนมันเครียดเพราะมันต้องปิดบังมันเหนื่อยมันรู้สึกว่าแบบขนตาเราทิ้งไว้ถูกที่หรือเปล่าวะหรือส้นสูงเขาจะเห็นหรือเปล่าวะเราใช้พลังงาน 50% แล้วสู้กับตัวเองทำไมไม่ใช้พลัง 100% เพื่อจะสู้กับสิ่งที่เธอต้องการที่จะเอาชนะถ้าครอบครัวเราซัพพอร์ตเนี่ยเรารู้สึกว่าทุกคนสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่เขาอยากเป็นมากขึ้นเหมือนกับต้นไม้เลยค่ะรากแข็งแรงลมพัดแรงแค่ไหนเราก็ไม่ล้มแน่นทุกวันนี้เนี่ยเวลาไปเที่ยวเมืองนอกเนี่ยก็เอาหมวกปันใจหน้าฮิวใส่เวลาคนเขาถามบอกเป็นไงบอกอยู่เปิด YouTube ดิแล้วก็จะเจอเลยว่าลูกชายไอ้แล้วอยู่อย่าตกใจนะอยู่อย่ามาถามนะว่านี่ลูกชายเหรอลูกชายแน่แต่เวลาแสดงเนี่ยมันจะเป็นอะไรก็ได้ทั้งโลกเนี่ยมันเป็นได้หมดปันเคยชวนให้พ่อเนี่ยแต่งเป็นผู้หญิงนะเป็นเรื่องที่ปันมาเล่าให้ฟังบอกว่ามีเด็กวัยรุ่นเนี่ยเยอะแยะเลยที่ถูกพ่อแม่กดดันรับไม่ได้ที่ลูกเป็นอย่างเงี้ยเบียดเบียนทางเพศมันไปฆ่าตัวตายก็มีเขาบอกถ้างั้นพ่อก็ยอมแต่งเป็นหญิงฮัลโหลนี่คือคุณพ่อนะคะวันนี้แต่งหญิงโพสท่าสวยๆหน่อยเป็นผู้หญิงโพสสวยๆหน่อยเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเราคิดว่าถ้าเกิดเราทำให้พ่อแม่คนอื่นที่เขาเห็นแล้วเขาเข้าใจลูกมากขึ้นอย่างน้อย1ครอบครัวแล้วรู้สึกประสบความสำเร็จละเพราะจริงๆสำหรับปันแดรกมันไม่ได้เกี่ยวกับเพศมากขนาดนั้นการที่พ่อปันมาแต่งหญิงเนี่ยทำให้โชว์ว่าแบบมันคือศิลปะพ่อปันเป็นผู้ชายแท้แล้วก็ยังมีมาถามว่ารู้แล้วเหรอว่าตัวเองเป็นตุ๊ดพ่อกูเป็นผู้ชายแท้ล้อเล่นหรือไม่ล้อเล่นเนี่ย it's so stupid it's so narrow minded so ignorant ปารู้สึกว่าปาไม่ต้องไปฟังสิ่งที่เราทำมันใหญ่เราทำให้เด็กคนอื่นที่เขาเห็นว่าถ้าเขาอยากเป็นอะไรบางอย่างที่เขาอยากเป็นโดยยอมรับจากพ่อแม่ได้เราทำสิ่งที่ดีแล้วถ้าเราไม่สนับสนุนนะคนแรกที่กลุ้มใจเนี่ยนะคือตัวเราเองตัวลูกก็กลุ้มเพราะฉะนั้นมีอะไรที่เราจะไม่สนับสนุนเขาล่ะเพื่อนฝูงเนี่ยมันเคยถามว่าคุณเกษมเลี้ยงลูกยังไงเนี่ยลูกถึงเป็นอย่างนี้เขาถามงี้เลยนะเป็นผู้หญิงนะก็เลยบอกว่าผมเลี้ยงลูกเหมือนกับที่พ่อแม่เลี้ยงคุณมาเนี่ย
ด้วยความรัก